หลายคนมีความเชื่อนะคะว่าเวลาที่เรามีลูกเนี่ยเราเนี่ยมีสิทธิ์เหนือลูกทุกอย่างเพราะว่าเราเป็นคนทำให้เขาเกิดมาเรามีสิทธิ์ในตัวเขา100%เราสามารถที่จะสั่งให้เขาทำอะไรก็ได้สั่งให้เขาหันซ้ายสั่งให้เขาหันขวาสั่งให้เขานั่งนิ่งๆสั่งให้เขาไม่เล่นเรามีความเชื่อแบบนั้นมีหลายคนที่มีความเชื่อแบบนั้นว่าเราเป็นเจ้าชีวิตเขาเพราะเราทำให้เขาเกิดมาเราเป็นพ่อเป็นแม่เราเป็นผู้ใหญ่เรามีอำนาจเหนือเขาหลายคนเข้าใจแบบนั้นแต่ครูเมย์จะบอกเลยค่ะคิดแบบนั้นเนี่ยมันโบราณมากแล้วมันก็ผิดมากๆเลยลูกของคุณน่ะเขาไม่ใช่สุนัขนะคะเขามีหัวใจเขามีความคิดเขามีอารมณ์เขาพูดได้เขาสื่อสารได้เขามีความคิดเป็นของตัวเองคุณจะปฏิบัติกับเขาอะเหมือนตอนที่คุณฝึกสุนัขไม่ได้นะคะคุณเคยเป็นเด็กไหมล่ะตอนคุณเป็นเด็กอะคุณจำได้ไหมคุณชอบไหมคะที่คุณถูกบังคับคุณถูกฝืนใจให้ทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำทุกอย่างคุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธอะไรคุณถูกกระทำเหมือนกับว่าคุณเป็นของสิ่งหนึ่งสั่งให้ทำอะไรก็ได้คุณเคยโดนแบบนั้นไหมคะแล้วคุณชอบไหมถามตัวเองดูถ้าคำตอบคือไม่ลูกของคุณก็ไม่เช่นกันลูกของคุณก็คิดเหมือนคุณล่ะค่ะดังนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะว่าทำไมลูกถึงต่อต้านคุณหลายคนมาบ่นค่ะว่าโอ้ลูกแบบดื้อมากเลยพูดอะไรไม่ฟังเลยต่อต้านมากเลยบางคนบอกลูกก้าวร้าวมากถ้าลูกของคุณมีอาการแบบนั้นน่ะแปลว่าแท้จริงแล้วอ่ะเขาไม่ได้อยากที่จะถูกคอนโทรลแบบนั้นเขาไม่ได้อยากที่จะถูกสั่งแบบนั้นเขาอยากจะต่อต้านคุณเขาส่งสัญญาณแล้วค่ะว่าเขาไม่พอใจแต่สิ่งที่พวกเราทำกันคืออะไรคะแทนที่พวกเราจะหยุดพวกเรากลับมองว่าเด็กต่อต้านเด็กไม่ดีเด็กก้าวร้าวแต่จริงๆมันเป็นพฤติกรรมของมนุษย์โดยทั่วไปนะคะเวลาที่ถูกฝืนใจหรือถูกให้ทำอะไรที่ขัดต่อความรู้สึกของตัวเองทุกคนก็จะต่อต้านแบบนั้นแหละดังนั้นน่ะถ้าคุณน่ะอยากให้ลูกของคุณเติบโตมามีสุขภาพจิตที่ดีอยากให้ลูกของคุณน่ะมีสติมีความร่าเริงแจ่มใสมีพฤติกรรมที่ดีไม่ต้องต่อต้านสังคมคุณก็หยุดทำพฤติกรรมแบบนั้นกับลูกได้แล้วค่ะลูกของคุณน่ะก็เหมือนมนุษย์คนหนึ่งอันนี้ตามทฤษฎีของมิสเตอร์แอลรอนฮับปาร์ดที่เมย์เนี่ยได้เรียนในตำราของเขามานะคะเกี่ยวกับเรื่องของเด็กท่านบอกชัดเจนค่ะท่านบอกว่าเด็กเนี่ยจริงๆแล้วเขามีความรักเนี่ยให้กับพ่อแม่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วแต่ความรักของเขาเนี่ยจะค่อยๆหมดไปถ้าเกิดว่าเขาถูกริดรอนสิทธิ์ทุกวันทุกวันทุกวันทำให้เขารู้สึกอึดอัดทำให้เขารู้สึกเก็บกดถ้าคุณอยากให้ลูกคุณเนี่ยร่าเริงแจ่มใสเชื่อฟังคุณรักคุณโดยไม่มีข้อกังขาคุณก็อย่าทำพฤติกรรมแบบนั้นมิสเตอร์แอลรอนฮับบาร์ดเนี่ยยังได้กล่าวถึงพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยอย่างชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งนะคะท่านบอกเลยค่ะว่าเด็กเนี่ยก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปเพียงแต่ว่าเขาอยู่ในเวอร์ชั่นที่แบบเล็กอะค่ะนะคะเพียงแต่ว่าเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่จริงๆเนี่ยเขามีความรู้สึกมีความคิดมีทุกอย่างเหมือนเราเลยมีความต้องการเหมือนเรามีอารมณ์เหมือนเรานะทุกอย่างเขาเหมือนเราเพียงแต่เขามาในไซส์มินิเท่านั้นเองบอดี้เขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คือถ้าเราเป็นคนพุทธเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วค่ะว่าโอเคเรามีภพมีชาติอะไรต่างๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาตรงนี้เนี่ยเขายังอยู่ในไซส์มินิอยู่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ดังนั้นนะคะเราอย่าลืมว่าเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันสิ่งใดที่คุณปฏิบัติกับคนอื่นอย่างเช่นคุณให้ความเคารพคนอื่นอย่างไรคุณก็ต้องเคารพลูกของเราด้วยเคารพไม่ได้หมายถึงให้คุณไปกราบไหว้ลูกให้คุณไปสวัสดีลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเคารพในสิทธิยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณเนี่ยถ้าคุณจะไปยืมของเพื่อนคุณ
คุณก็ต้องไปบอกเพื่อนว่าโอเคเธอฉันขอหน่อยนะฉันขอยืมปากกานี้หน่อยนะเดี๋ยวฉันเอามาคืนเราต้องขออนุญาตเขาก่อนใช่ไหมคะแต่ดิฉันเห็นบ่อยเลยค่ะที่แบบพ่อแม่หลายคนดึงของออกจากมือลูกเลยเพราะคิดว่าของลูกก็คือเหมือนของเราเป็นคนซื้อด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องขออนุญาตดึงมาเลยดึงจากมือได้เลยอันนี้คือการริดรอนสิทธิ์นี่คือการไม่เคารพเขาความหมายที่เมย์บอกหมายถึงอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำกับคนธรรมดาทั่วไปเราต้องขออนุญาตเราต้องให้เกียรติเราต้องเคารพในสิทธิ์ของเขาเนี่ยเราก็ต้องทำกับเบบีด้วยเหมือนกันเราก็ต้องทำกับลูกของเราเหมือนกันเราอย่าเห็นว่าเขาอยู่ในแบบไซส์มินิแบบตัวเล็กๆแบบเบาะหรือว่า2 ขวบ 3 ขวบอย่างเงี้ยดูเหมือนเขาไม่มีความคิดอะไรจริงๆไม่ใช่นะคะคุณเข้าใจผิดครูเมย์ขอสรุปเลยค่ะว่าการที่คุณเนี่ยอยากจะให้ลูกของคุณเนี่ยมีพฤติกรรมที่ดีมีสติไม่ก้าวร้าวเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมเนี่ยจำไว้ค่ะลูกของคุณไม่ใช่สุนัขคุณจะฝึกลูกของคุณเหมือนที่คุณฝึกสุนัขไม่ได้ครูเมย์ฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ